สวัสดีค่ะห่างหายจากคอนเทนต์ถ่ายภาพไปนานมากวันนี้กิ๊บมีเลนส์มารีวิวให้ดูกัน 3 ตัวก็คือ Sony Trio G Prime Lensเลนส์3ตัวนี้เพิ่งออกมาไม่นานนี้เองมันเป็นเลนส์พรามแล้วก็เป็นเลนส์สำหรับกล้อง full frame ที่ขนาดแบบเล็กมากๆอย่างที่หลายๆคนรู้นะคะว่ากิ๊บใช้กล้อง Sony A7C อยู่ทีเนี้ยพอกิ๊บเอา A7C ไปใส่กับเลนส์ full frame บางตัวเนี่ยมันจะไม่ค่อยสมดุลเท่าไหร่เพราะว่าเลนส์มันหนักกว่ากล้องกิ๊บรู้สึกว่าเลนส์3ตัวเนี่ยมันถูกออกแบบมาเพื่อคู่กับ A7C แหละค่ะเพราะว่าเวลาใส่เข้าไปแล้วเนี่ยขนาดมันกำลังดีมากๆแต่เห็นขนาดเล็กๆอย่างนี้เนี่ยภาพมันโอเคมากๆเลยนะมันคือเลนส์ตระกูล G ของ Sony นะเลนส์ตระกูล G เนี่ยมันคือเลนส์เกรดพรีเมียมของ Sony คือเป็นรองแค่ตระกูล G Master เท่านั้นเองภาพที่ออกมาคมมากอันนี้ไม่ต้องห่วงเลยเลนส์3ตัวนี้เนี่ยขนาดเท่าๆกันแล้วก็ราคาเท่ากันด้วยแต่ว่าสิ่งที่มันจะต่างกันของ3ตัวเนี้ยก็คือ Focal Length ตัวแรกก็คือ Sony G 50mm f 2.5 ระยะ Portrait ที่หลายๆคนน่าจะคุ้นมือกันอยู่แล้วด้วยความที่มันเป็นเลนส์เล็กมากๆอย่างเงี้ยกิ๊บรู้สึกว่าพอเอาออกไปถ่ายสตรีทหรือว่าถ่ายสตรีทพอร์เทรตมันดูเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมันไม่เป็นจุดเด่นแล้วก็ไม่ทำให้คนโดนถ่ายหรือว่าคนรอบๆเนี่ยเขาเกรงนึกถึงเวลาแบบมีคนถือเลนส์บ้องใหญ่ๆไปเดินเงี้ยเราเห็นเราเองเกรงไงถูกปะอีกตัวก็คือ 40mm f 2.5 อันนี้เป็นระยะที่แปลกหน่อยคือกิ๊บไม่ค่อยเห็นเลนระยะนี้เท่าไหร่มันมาช่วยเติมช่องว่างให้กับคนที่รู้สึกว่า35มิลมันกว้างไปแล้วก็50มิลมันแคบไป40มิลมันจะอยู่ตรงกลางมันอาจจะดูเหมือนระยะที่ใกล้กันมากๆนะคะแต่ว่าพอกิ๊บเอาไปลองถ่ายจริงๆเนี่ยในระยะความห่างที่เท่ากันอะเฟรมภาพที่ได้มันต่างกันอยู่นะมันไม่ได้ใกล้เคียงกันขนาดนั้นตัว40มิลมันจะอึดอัดน้อยกว่าหน่อยนึงแต่ตัวที่กิ๊บชอบที่สุดเป็นการส่วนตัวคือตัว24มิล f 2.8 ถามว่าชอบเพราะอะไรเพราะว่ากิ๊บว่ามันเหมาะกับการเอาไปถ่ายดาวมากๆโดยทั่วไปเนี่ยกิ๊บเป็นคนไม่ค่อยได้ใช้เลนส์วายเท่าไหร่แต่ว่าชอบถ่ายดาวทีเนี้ยถ้าเกิดว่าจะพกเลนส์วายซูมหนักๆไปเพื่อเอาไปถ่ายดาวอย่างเดียวบางทีรู้สึกแบบมันหนักอะแต่ว่าพอมีตัวเนี้ยมันเบามากพกใส่เป้เดินสบายๆข้อที่2คือกิ๊บว่ามันเหมาะกับการถือถ่ายบล็อกมากๆกิ๊บอาจจะยังไม่ค่อยได้ถ่ายคอนเทนต์ในลักษณะที่แบบเดินถือถ่ายเท่าไหร่อยากทำแต่ว่าที่ผ่านมาคือรู้สึกว่ามันเมื่อยพอเป็น24มิลเนี่ยมุมมันกว้างกำลังดีเลยคือเห็นทั้งกิ๊บแล้วก็เห็นทั้งสิ่งแวดล้อมรอบๆอาจจะต้องพูดไว้นิดนึงว่าตัว24มิลเนี่ยไฟล์ JPEG ที่เราเห็นหลังกล้องอ่ะมันจะไม่เบี้ยวเพราะมันผ่าน in camera lens correction แล้วภาพที่ได้เลยจะไม่มีความโค้งความเบี้ยวอะไรใดๆเลยในขณะที่ไฟล์ RAW เนี่ยมันจะค่อนข้างเบี้ยวแต่มันก็แก้ไม่ยากค่ะรอโปรแกรม Lightroom อัปเดตให้อีกนิดนึงเนี่ยก็สามารถกดคลิกง่ายๆก็กลับมาเป็นภาพตรงๆเหมือนเดิมแล้วและด้วยความที่ทั้ง3ตัวมันเบามากๆเนี่ยคิดว่าคนถ่ายวิดีโอน่าจะชอบเพราะว่าเวลาขึ้นกิมบอลขึ้นอะไรมันไม่ต้องแบบมันไม่ต้องใช้กิมบอลอันใหญ่มันใช้อันเล็กๆก็ได้แล้วระบบออโต้โฟกัสของเลนส์เนี่ยก็เหมาะกับงานวิดีโอเหมือนกันค่ะคือเวลาเราเปลี่ยนระยะโฟกัสจากใกล้ไปไกลเนี่ย transition มันจะค่อนข้างสมูทมันจะไม่เปลี่ยนแบบกึกกักทีเนี้ยบางคนอาจจะสงสัยว่ามันเป็นเลนส์พรามแล้วทำไมแบบ f 2.5 2.8 มันจะโอเคหรือเปล่ามันจะละลายหลังไม่โบเก้มันจะสวยไหมไปดูภาพเลยดีกว่าตัว40มิลกับ50มิล f 2.5 เนี่ยละลายสวยโบเก้สวยถ่ายพอร์เทรตได้สบายมากตัว24อาจจะละลายน้อยกว่าหน่อยเพราะว่ามันเป็นเลนส์วายเนาะแล้วมันก็ f 2.8 แต่ว่ามันก็ยังเบลอกำลังดีในระดับที่สามารถแยก subject ออกจากแบ็คกราวด์ได้อย่างที่กิ๊บเล่าให้ฟังไปนอกจากนี้เนี่ยเลนส์ทั้ง3ตัวก็ยังมีระยะโฟกัสที่ไกลมากยิ่งถ้าเกิดว่าตั้ง manual focus เนี่ยจะยิ่งถ่ายได้ใกล้เข้าไปอีกอันนี้ก็สนุกเผื่อว่าใครเป็นคนชอบถ่าย close up ถามว่าเลนส์3ตัวนี้เหมาะกับใครกิ๊บว่าเหมาะกับคนที่ชอบอะไรเบาๆหรือว่าอยากได้ prime lens คุณภาพดีในราคาที่ไม่แรงมาก3ตัวนี้เหมาะเลยใดๆก็คือกิ๊บได้เอาเจ้าเลนส์3ตัวนี้ไปถ่าย portrait มาสนุกภาพเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันค่ะคิดถึงการทำคอนเทนต์เกี่ยวกับถ่ายรูปอะไรอย่างนี้เหมือนกันเนาะช่วงนี้อาจจะดูเหมือนมาหายแต่ว่ามีคลิปรอให้ถ่ายอีกเพียบเลยเพราะงั้นก็รอชมกันได้เลยค่ะวันนี้มีเรื่องมาแชร์เท่านี้ค่ะเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้า